สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระบบเทคที่อัปเดตมาใหม่ในเวอร์ชัน 2.3.6 ว่ามันคืออะไรต้องปลดล็อกยังไงแล้วเราควรเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะมาเริ่มกันที่ว่าระบบเทคคืออะไรกันก่อนเลยระบบเทคก็คือระบบที่ใช้ปลดล็อกสูตรค้าของทั้งหมดในเกมค่ะหมายความว่าของทุกอย่างที่เราอยากจะสร้างไม่ว่าจะเป็นปืนกระสุนอาหารบ้านหรือ Facility ต่างๆเราจะไม่สามารถคราฟมันได้เลยถ้าเรายังไม่ได้ไปปลดล็อกในระบบเทคก่อนนะคะซึ่งในระบบเทคที่อัปเดตมาใหม่นี้จะถูกแบ่งออกเป็น5หมวดหลักๆเลยก็คือหมวดแรกหมวด Survival อันนี้จะเป็นของเอาตัวรอดขั้นพื้นฐานเลย เช่นอาหารน้ำยาหรือกระเป๋าเพิ่มน้ำหนักต่างๆ หมวดที่2คือหมวด Production อันนี้จะเป็นพวกโต๊ะคราฟเตาเผาตัวย่อยการปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ หมวดที่3ก็คือหมวด Combat ตรงตัวเลยก็จะเป็นพวกสายต่อสู้เนาะ เช่นพวกปืนชุดเกราะกระสุนป้องกันบ้านโดนเทอร์เลตบาหมวดที่4คือหมวด Build ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับการทำบ้านทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บของรถตู้ Dimension Generator นะคะแล้วก็หมวดสุดท้ายคือหมวด Exclusive หมวดนี้ก็จะเป็นสูตรคราฟเฉพาะของแต่ละซีนาริโอนะคะเช่นแคมป์ไฟในเซิร์ฟ Way of Winter ดีมดอในเซิร์ฟ Inlet Dream หรือระเบิดจับเดเวสในเซิร์ฟ Dimension ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้เลยก็คือแล้วเราจะปลดล็อกเทคเหล่านี้ยังไงซึ่งในเกมนี้มันจะมีทั้งหมด3วิธีนะคะวิธีแรกเราเรียกมันว่า Tech Allocation อันนี้คือวิธีพื้นฐานที่สุดก็คือเราจะใช้แต้มที่เรียกว่า Tech Point มาปลดล็อกในผังโดยตรงเลยอยากได้อะไรก็เลือกปลดล็อกอันนั้นได้เลยซึ่งแต้มที่อัพไปแล้วจะไม่สามารถรีคืนได้นะคะแล้วทีนี้เจ้า Tech Point เนี่ยมันหาได้จากไหนได้บ้างล่ะวิธีแรกเลยก็คือได้จากการเลเวลอัพตัวละครนะคะวิธีที่2คือการย่อยแฟตไดร์ซึ่งมันจะดรอปตามเมืองแล้วก็มีโอกาสดรอปจากอิลิทหรือบอสตามดันนะคะเวลาเอาไปย่อยแล้วมันจะให้เทคพอยต์อยู่ที่10แต้มหรือจะไปทำซีนาริโอชาเลนจ์ก็ได้นะมันก็จะได้แฟตไดร์มาย่อยเช่นกันค่ะวิธีที่3คือการเก็บขยะตามเมืองอย่างเช่นหนังสือเวลากดอ่านก็จะได้แต้มเทคพอยต์อยู่ที่40แต้มขึ้นไปย่อยฮาร์ดไดร์ก็จะได้อยู่ที่30แต้มหรือขยะที่เป็น CPU เอาไปย่อยก็จะได้สูงถึง200แต้มเลยทีเดียวและวิธีสุดท้ายก็คือการ reverse engineering ซึ่งมันคืออะไรเราไปดูในหัวข้อถัดไปกันเลยค่ะการปลดล็อกเทควิธีที่2ซึ่งบอกเลยว่าวิธีนี้เลิศสุดๆก็คือการ reverse engineering ค่ะพูดง่ายๆวิธีนี้มันคือการนำไอเทมที่ติดแท็ก cultural artifact จากที่เราได้จากการไปฟาร์มเมืองไปแกะสูตรที่เครื่อง Tech Research ค่ะซึ่งเจ้าเครื่องนี้เราจะมีสูตรคราฟตั้งแต่ต้นเกมเลยนะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยวิธีทำก็คือเราต้องไปเก็บพวก Facility ตามเมืองก่อนซึ่งจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Recycling Tool สำหรับ Facility เกรดทั่วไปและใช้ Advanced Recycling Tool สำหรับ Facility เกรดสูงค่ะให้เราทำการกด F เพื่อปลดมาได้เลยจากนั้นให้เราไปที่โต๊ะคราฟและกดสร้างมาได้เลยค่ะแต่ทำทั้งที่เนาะเราก็จัดระดับ Advanced ไปเลยพกไปเลย 4-5 ชิ้นต่อ1เมืองตุนไว้ตามที่ทุกท่านสะดวกได้เลยนะเพราะเวลาเรานำเจ้าปืนนี้ไปใช้งานค่าคงทนของมันก็จะลดลงตามเกรดของ Facility ที่เราไปเก็บค่ะวิธีใช้เจ้าประแจหรือปืนนี้นะคะให้เรานำมันมาใส่ไว้ใน Hotbar เมื่อเจอ Facility ที่เราสามารถ interact กับมันได้ประมาณนี้เนาะก็ให้เรากดเลขที่ Hotbar ที่เราใส่ไว้แล้วก็คลิกซ้ายไปที่ของชิ้นนั้นได้เลยมันจะมีวงขึ้นบอกความคืบหน้าในการเก็บเนาะตรงนี้แต่ถ้าเกิดประแจหรือปืนของเรามีค่าความคงทนต่ำเกินความต้องการของ Facility นั้นเราจะไม่สามารถคลิกเก็บของได้ทุกกรณีเนาะมันจะยืนแบบเนี้ยอย่างอันนี้ของเราเหลือค่าที่5หน่วยแล้ววิ่งไม่เจอของที่มันจะใช้5หน่วยเก็บสักทีนี่ก็แบบโยนทิ้งไปเลยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวเก็บไว้มันก็รกคลังเอาเปล่าๆสร้างได้ชิวๆอยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่า Facility พวกนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักที่โคตรจะหนักเลยเก็บไป 3-4 ชิ้นก็เดินอืดเป็นสล็อตแล้วเราขอแนะนำนี่เลย Anti Gravity New Shake เครื่องดื่มชูกำลังที่จะทำให้น้ำหนักแบกของคุณเพิ่มขึ้นมาถึง 9,999 หน่วย หาซื้อได้ตามออนไลน์เทรดดิ้งหรือครับขึ้นจากเตาที่บ้านของท่านได้แล้ววันนี้ นั่นแหละทุกคนตัวช่วยที่จะทำให้เราแบกของได้มากขึ้นหมดห่วงเรื่องน้ำหนักไปได้ถึง30นาทีค่ะบัฟหมดก็กินใหม่วนไปจ้าโอเคพอหลังจากที่เรากลับมาจากการฟาร์มอันหนักหน่วงก็ให้เรานำของที่มีแท็ก cultural artifact เนี้ยที่เป็นไอคอนเทคสีเหลืองๆตรงมุมนะไป reverse หรือแกะสูตรที่โต๊ะ Tech Research ได้เลยซึ่งการรีเสิร์ชจะมี2กรณีค่ะกรณีแรกถ้าเรายังไม่มีสูตรเราจะได้สูตรคราฟของชิ้นนั้นทันที
กรณีที่ 2 ถ้าเรามีสูตรนั้นอยู่แล้วก็คือของที่เป็นไอคอนติ๊กถูกสีเขียวๆนี้แล้วอะระบบมันก็จะแปลงสูตรนั้นให้กลายเป็นเทคพอยต์แทนและแน่นอนว่ายิ่งของเกรดสูงๆก็จะได้แต้มเยอะขึ้นไปด้วยข้อดีของระบบนี้ก็คือเราสามารถปลดล็อกสูตรได้เลยโดยไม่ต้องไปใช้แต้มไล่อัพที่ผังเทคค่ะอย่างอันนี้เราเรียนสูตรคราฟกระสุนไปเนาะในผังมันก็จะปลดล็อกสูตรคราฟกระสุนให้เลยโดยไม่ต้องไปไล่อัพตั้งแต่ชั้นบนลงมาประมาณนี้ซึ่ง Facility พวกนี้เราสามารถวางเพื่อใช้งานได้ทันทีเลยนะแล้วก็สามารถทุบเพื่อเก็บเข้าตัวได้เช่นเดิมหรือจะเอาไปขายดรอปให้คนอื่นก็ได้เหมือนกันค่ะและเราก็เดินทางมาถึงวิธีการปลดล็อกเทควิธีสุดท้ายนั่นก็คือ Tech Invention ค่ะวิธีนี้จะเป็นการเอา Material มาผสมกันเพื่อปลดสูตรคราฟใหม่ๆในหน้าต่างเนี้ยมันจะบอกเลยว่าเราจะได้ของชิ้นไหนบ้างและของที่เราได้นั้นมีโอกาสออกเท่าไหร่ซึ่งมันจะขึ้นเป็นแท็กอักษรตรงมุมแบบนี้นะคะตัว L ก็แทน low ค่ะโอกาสออกน้อย M ก็คือ medium มีโอกาสออกปานกลางและอักษร H หรือ high ก็คือมีโอกาสออกสูงนั่นเองให้เราทำการกด F เพื่อปลดสูตรนั้นๆได้เลยซึ่งถ้าเราปลดไม่สำเร็จเราจะได้ของคืนบางส่วนแต่ถ้าสำเร็จเราก็จะได้ทั้งสูตรคราฟและของชิ้นนั้นมาใช้เลยทันทีซึ่งการ invention เนี้ยจะมีวิธีลัดเลยก็คือถ้าเราใช้ material ที่ตรงกับการสร้างของชิ้นนั้นหน้าต่างก็จะแสดงสูตรคราฟของชิ้นนั้นให้เลยค่ะโดยสูตรคราฟของพวกนี้เราสามารถขอดูได้จากคนที่เขามีสูตรคราฟแล้วนะคะส่วนโอกาสติดมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ material ที่ใส่ลงไปค่ะอย่างเตาอาหารเนี้ยเมื่อเราใส่ material ตามสูตรที่มันต้องการลงไปโอกาสออกก็จะเป็น low เนาะแต่พอเราเพิ่ม material บางส่วนเข้าไปโอกาสมันก็จะเพิ่มมาเป็น medium แล้วส่วนชิ้นไหนเพิ่มอะไรเท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็ลองไปวิจัยกันต่อดูนะคะสรุปแล้วก็คือการใช้ reverse engineering กับ tech invention ที่โต๊ะ tech research เนี่ยมันก็เป็นทางลัดที่ทำให้เราปลดสูตรคราฟนั้นๆได้เลยโดยไม่ต้องไปนั่งอัพทีละขั้นเหมือนวิธีแรกนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อในหัวข้อ Tech Enhancement หรือเจ้าแต้ม Tech ทองอันนี้นะคะซึ่งวิธีเดียวที่เราจะสามารถได้รับแต้ม Tech ทองก็คือระบบ Tech Level ค่ะโดยทุกครั้งที่เราปลดล็อกสูตรคราฟตามเงื่อนไขของแต่ละเลเวลมันจะปลดล็อกของรางวัลต่างๆตามหน้าจอที่แสดงอยู่นี้เลยนะคะซึ่งแต้มเทคทองเนี้ยคือแต้มพิเศษที่เอาไว้ใช้อัปเกรดสูตรคราฟนั้นๆให้เป็นระดับพิเศษได้โดยเราจะสังเกตได้ว่าอันไหนที่อัพได้หรือไม่ได้ให้ดูที่ไอคอนตรงสูตรได้เลยเนาะมันจะมีขอบวงกลมสีเขียวๆที่สูตรคราฟนั้นๆค่ะเช่นไปอัพเตาเฟอร์แนนซ์เพื่อลดเวลาเผาลง 50% หรืออัพโตย่อยเพื่อให้ได้แมทเทียลที่มากขึ้นอันนี้เมื่อเราอัพมาแล้วเราก็สามารถไปวางให้บ้านคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะซึ่งเราจะได้รับแต้มเทคทองทั้งหมด15แต้มอัพแล้วอัพเลยนะคะอันนี้ก็เลือกสรรได้ตามชอบของแต่ละคนเลยค่ะว่าอยากจะอัพอะไรแต่ถ้าเกิดขั้นพื้นฐานที่ใช้กันทั่วไปเนี้ยยังไงแต้มทองที่ให้มานี่ก็เหลือๆเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำระบบเทคที่อัปเดตมาใหม่ในรอบนี้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจระบบเทคแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมทุกคนดีกว่าระบบก่อนเยอะนะเราว่าเพราะว่ามันทำให้เราสามารถเล่นได้ทุกสายเลยเสียอย่างเดียวก็แค่ต้องขยันออกไปฟาร์มหน่อยแค่นั้นเองหรือใครจะฟีลแบบพี่รวยน้องเนาะก็แบบไปหาซื้อสูตรคราฟตามคนที่เขาขายมาปลดล็อกสูตรหรือย่อยเอาเทคพอยต์เองก็ได้เช่นกันโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ